วัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง7447 Tech to Travel นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเราอยู่บนสกายวอล์กเมืองกาญจนบุรีนะครับวันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวเมืองกาญจนบุรีนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ขึ้นสกายวอล์กที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวเก็บภาพสวยๆบรรยากาศดีๆมาให้ FC ได้ดูนะครับตามกันไปเลยนะครับ
ก็ขอบคุณ FC มากๆนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมคลิปช่อง 7447 Tech to Travel นะครับขอบคุณมากๆนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป